ความรู้กับผู้รู้คนละส่วนกันฟังให้ดีนะความรู้กับผู้รู้คนละอย่างกันความรู้อาจลืมได้แต่ผู้รู้ไม่มีลืมความรู้เสื่อมได้ผู้รู้ไม่เสื่อมความรู้ยกตัวอย่างความรู้อย่างเช่นความรู้เกี่ยวกับเรื่องอดีตชื่อเรื่องราวเนื้อหาความทรงจำประสบการณ์ความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นเรารู้เรื่องของอริยสัจสี่เรารู้เรื่องของศีลรู้เรื่องของพระวินัยสิ่งเหล่านี้อาจลืมได้สิ่งเหล่านี้อาจเสื่อมได้ถ้าเป็นความรู้ชนิดนี้แต่ผู้รู้ไม่เสื่อมแม้แต่สิ่งเหล่านี้ระลึกไม่ได้แต่ความรู้ที่ว่าระลึกไม่ได้ยังปรากฏอยู่เรียกว่าผู้รู้ไม่มีเสื่อมความรู้เสื่อมเรารักษาผู้รู้ไม่ได้เป็นผู้รักษาความรู้ต่อให้ระลึกไม่ได้ความรู้ว่าระลึกไม่ได้ก็ปรากฏอยู่ต่อให้จำไม่ได้ความรู้ว่าจำไม่ได้ก็ยังปรากฏอยู่พอเข้าใจไหมนี่เรียกว่าผู้รู้ส่วนความรู้เสื่อมนี่แยกระหว่างความรู้กับผู้รู้ให้ฟังง่ายๆจะได้เข้าใจเราไปเที่ยวแต่รักษาสิ่งที่ถูกรู้จริงๆแล้วเราอาศัยสิ่งที่ถูกรู้เพื่อพัฒนาผู้รู้ทุกสรรพสิ่งเป็นสิ่งถูกรู้เพื่อให้รู้ตื่นเพื่อให้ผู้รู้ตื่นจากหลับไหลความเปลี่ยนแปลงความรู้เปลี่ยนแปลงเสมอแต่ผู้รู้ไม่เปลี่ยนความรู้เปลี่ยนแปลงเสมอยกตัวอย่างเช่นความเข้าใจของเราเปลี่ยนแปลงความเชื่อเราเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนเราเคยเชื่อเรื่องนี้นะและเคยยึดเป็นเรื่องนี้แต่พอถึงการเวลาประสบการณ์ที่ผ่านไปอีกนะความเชื่อความรู้เราเปลี่ยนไปตามความเชื่อความเชื่อเราเปลี่ยนไปตามความรู้เมื่อก่อนเคยเข้าใจเรื่องเคยเชื่อเรื่องมีสิ่งภายนอกคอยดลบันดาลคอยช่วยเหลือพอจิตถูกพัฒนาได้รับการเรียนรู้มากขึ้นเห็นไหมการเรียนรู้ทำให้ความเชื่อเปลี่ยนเมื่อเรามีความรู้ชนิดใหม่เข้ามารู้นะความเชื่อของเราก็เปลี่ยนไปเห็นไหมสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแต่ผู้รู้ไม่เคยเปลี่ยนก็ผู้รู้เดิมนั่นแหละพูดง่ายๆอารมณ์เปลี่ยนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์แต่ความรู้หรือเรียกว่าผู้รู้ไอ้ผู้รู้นี่ไม่เปลี่ยนไอ้ผู้ที่ไปรู้สุขรู้ทุกข์ไม่เคยเปลี่ยนที่เปลี่ยนคือสุขและทุกข์อย่าไปรักษาสุขอย่าไปรังเกียจทุกข์เพราะสิ่งนั้นเป็นของเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปอย่าไปวุ่นวายกับมันจงรักษาผู้ที่ไปรู้สิ่งนั้นต่างหากดังคำหลวงตาที่ท่านเคยพูดไว้ว่าทำไมมึงต้องไปเป็นสุข
ทำไมมึงต้องไปเป็นทุกข์ทำไมมึงไม่รักษาผู้ที่ไปรู้สุขรู้ทุกข์นั้นไว้ตาท่านพูดนะเพราะอะไรเพราะสิ่งนั้นเป็นของเปลี่ยนแต่ผู้รู้ผู้เดิมไม่เคยเปลี่ยนลมหายใจเปลี่ยนแม้แต่ลมเข้าก็เปลี่ยนลมออกก็เปลี่ยนลมสั้นลมยาวเปลี่ยนหมดลมหยาบลมละเอียดเปลี่ยนหมดเปลี่ยนไปหมดเลยไม่เหลือแต่ผู้รู้ผู้เดิมผู้รู้ไม่เคยเปลี่ยนประหนึ่งผู้รู้นี่ประหนึ่งอากาศประหนึ่งความว่างประหนึ่งท้องฟ้าสิ่งถูกรู้ประหนึ่งเมฆประหนึ่งเมฆหมอกที่มันเปลี่ยนรูปร่างลักษณะไปบางวันก็เป็นรูปร่างที่น่าดูบางวันก็เป็นรูปร่างที่น่ากลัวบางวันก็ดูเป็นฟ้าใสมีเมฆสวยงามบางวันก็เป็นเมฆทะมึนพร้อมที่เป็นพายุสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดในท้องฟ้าและดับในท้องฟ้าสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดในที่ว่างและดับในที่ว่างแต่ที่ว่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนหากเปรียบความคิดเปรียบความรู้สึกนะเปรียบเรื่องราวต่างๆประหนึ่งเมฆนั้นเปรียบผู้รู้หรือเรียกว่าจิตนั้นประหนึ่งท้องฟ้าทุกอย่างเกิดในจิตและดับในจิตของที่เกิดในจิตและดับในจิตนั้นเรียกว่าสภาวะเรียกว่ากิริยาเรียกว่าอาการที่มันออกจากจิตเหมือนแสงของหลอดไฟนี่เห็นไหมเห็นหลอดไฟนี่ไหมที่มันส่องแสงสว่างออกมานี่คือกิริยาที่ออกจากหลอดไฟเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีหลอดไฟและออกจากหลอดไฟไม่ใช่หลอดไฟต่อให้แสงนี้ดับลงไปหลอดไฟก็ยังคงอยู่อารมณ์ต่างๆไม่ว่าสุขและทุกข์เป็นของที่เกิดในจิตและดับในจิตอย่าไปวุ่นวายกับมันอย่าไปให้ค่ากับมันเพียงแค่กำหนดรู้ว่ามันเกิดและมันดับเท่านั้นปล่อยมันไปนะแค่รู้จักเท่านั้นแหละมันจะปล่อยโดยธรรมชาติไม่มีใครพยายามปล่อยเพียงแค่เรารู้ว่ามันเป็นของเกิดและของดับความฉลาดของจิตจะรู้ว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นจะเป็นเพียงแค่การรับรู้สภาวะสุขหรือทุกข์เพียงเท่านั้นกำหนดมันรู้ด้วยสติและปัญญาหากเห็นมันเป็นสัจธรรมอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญาเฝ้าดูกิริยาอาการของมันเปลี่ยนเป็นผู้เฝ้าดูมันไม่ใช่เข้าไปเป็นมันหากเราเห็นมันเราเห็นทุกข์เป็นทุกข์เราจะรู้ชัดว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ของเราเราเห็นความคิดเป็นความคิดเราจะรู้ชัดว่าความคิดไม่ใช่ของเราเราเห็นอารมณ์เป็นอารมณ์เราจะรู้ชัดว่าอารมณ์นั้นไม่ใช่ของเราทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันมีเหตุในการเกิดที่มันเกิดขึ้นมามันมีอารมณ์ขึ้นมาเพราะมันมีเหตุในการเกิดและทุกสรรพสิ่งก็ดับลงไปตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันต่อให้เราอยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่ต่อให้เราอยากให้มันดับมันก็ไม่ดับทุกเอ๋ยรีบหายไปจากใจเราเถิดสุขเอ๋ยขอให้อยู่กับเรานานๆก็ไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาเห็นไหมว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยและก็ดับลงไปตามเหตุปัจจัยของมันเช่นกันแค่นี้ก็รู้ชัดแล้วว่าเราไม่ใช่เจ้าของสิ่งนั้น
ผู้ที่จะเห็นอย่างนี้ได้คือผู้ที่มีสติจิตเป็นสมาธิจึงกำหนดรู้สิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงได้โดยไม่เข้าไปร่วมนั่นเรียกว่าไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปถือเพียงแค่รู้จักแล้วก็ปล่อยไปวางจิตไว้ที่ฐานของกายคือลมหายใจเปลี่ยนหนทางเขาเรียกว่าเปลี่ยนภพแห่งจิตโดยอาศัยสตินี่แหละเป็นเครื่องกั้นเป็นเครื่องดึงเครื่องลากมันกลับมาให้มันมาตั้งอยู่ที่ฐานของกายเปลี่ยนมันนะที่มันไปอยู่ในความคิดดึงมันกลับมาสู่ที่กายหากจิตกลับมาตั้งอยู่ที่ลมหายใจได้ความรู้สึกนึกคิดจะพังลงไปทันทีภพเราจะเห็นเลยว่าภพที่เกิดในนั้นไม่มีทำไมถึงต้องเอาจิตมาตั้งที่กายเพราะฐานแห่งกายนี้เป็นการวางจิตที่ปลอดภัยที่สุดเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นเหมือนเรือสำเภาลำใหญ่เป็นเหมือนบ้านที่มีความแข็งแรงมั่นคงสามารถหลบแดดหลบฝนได้จนรู้ชัดว่าเมื่อจิตนั้นไม่ส่งออกนอกท่านเรียกว่ามหาสติหรือเรียกว่าอนันตริยสมาธิจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตไม่ส่งออกนอกจะเป็นผู้รู้ชัดว่าเหตุแห่งการเกิดนั้นไม่มีจึงรู้ว่าเพราะเหตุนี้ไม่มีผลนี้จึงไม่มีท่านจึงเรียกว่าจิตว่างหรือเรียกว่าว่างจากจิตก็ได้เป็นเพียงแค่ภาษานี่ภาพรวมของการปฏิบัติภาพรวมที่เราพอมองเห็นว่าเราจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรทีนี้เราพอเห็นภาพรวมแล้วทีนี้ก็กลับมาสู่หนทางเดินถอยกลับมาว่าเราจะไปถึงเหตุเขาเรียกว่าเราจะไปถึงผลนั้นได้อย่างไรหนึ่งเป็นผู้มีศีลเพราะศีลนั้นเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์เป็นเครื่องกองเป็นตะแกรงล่อนขั้นแรกเลยง่ายๆคือศีลเป็นข้อห้ามไม่ให้สร้างเหตุที่มีทุกข์แค่นั้นแหละง่ายๆศีลเป็นข้อห้ามเพื่อไม่ให้เกิดทุกข์สีเลนะสุขติงยันติศีลนำไปสู่ความสุขเพราะอะไรความกังวลกับการทำผิดศีลจะไม่มีหนึ่งการคดโกงคนอื่นผลนั้นจะเกิดจากการคดโกงคืออะไรหวาดกลัวมีความกลัวความหวาดกลัวหวาดระแวงกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยกลัวจะโดนจับได้สารพัดความทุกข์เหล่านี้จะไม่เกิดเลยหากเราไม่โกงเห็นไหมทุกข้อเป็นเหมือนกันหมดสีเลนะสุขติงยันติศีลนำไปสู่ความสุขสีเลนะโภคสัมปดาศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ไม่ได้หมายถึงทรัพย์ภายนอกเพียงอย่างเดียวนะแต่นี่หมายถึงสมบัติแห่งใจเรียกว่าทรัพย์ภายในใจจะมีแต่ความดีมีแต่ความอาจหาญในความดีมีกุศลเป็นสมบัติของใจใจจะไม่ห่อเหี่ยวไม่หดหู่ใจจะมีกำลังคือศีลเป็นความอาจหาญในคุณงามความดีตัวนี้เป็นสมบัติชั้นเลิศที่สุดไม่มีใครมาที่จะมาทำลายสมบัติเรียกว่าสมบัติของใจนี้ได้พระมหากษัตริย์ไม่สามารถลิบรอนไปได้ภัยธรรมชาติไม่สามารถทำลายได้และสมบัติเหล่านี้ไม่มีหมดเมื่อใจนี้มีศีลครองไปด้วยศีลนะผลอันเกิดจากศีลคืออะไรใจดี
ใจเบาปิติสุขกว่าทานอีกนะทานนี่หากไม่มีศีลหนุนนี่นะก็ยังสู้ยังไม่มีความอาจหาญสู้ศีลนะเพราะอะไรเพราะทานนี่ถ้าไม่มีศีลก็ยังทำชั่วได้อยู่ศีลจึงสำคัญมากเพราะศีลนี่จะนำไปสู่การภาวนาการทำสมาธิที่ง่ายเพราะเครื่องกังวลไม่มีหากใจไม่มีเครื่องกังวลย่อมเกิดสมาธิง่ายฟังให้ดีนะหากใจมีเครื่องกังวลภาวนาไปนี่ยากที่จะเป็นสมาธิถ้าใจไม่มีเครื่องกังวลไม่มีอะไรมากังวลใจการทำอะไรก็ง่ายใจจะเบาสบายใจจะเขาเรียกว่าใจสงบง่าย เนี่ยนี่คืออำนาจของศีลสีเลนิพุติงยันติเห็นไหมศีลนำไปสู่พระนิพพานเห็นไหมพูดง่ายๆคือศีลนี่คือพ่อแม่ทำเป็นพ่อเป็นแม่ของความดีทั้งหมดศีลเนี่ยเป็นพ่อและแม่ของความดีทั้งหมดความดีจะเกิดขึ้นมาได้เพราะมีศีลเท่านั้นหากไม่มีศีลความดีเกิดขึ้นไม่ได้ความสะอาดเนี่ยเขาเรียกความสะอาดความสะอาดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อความสกปรกนั้นหายไปความสะอาดและความสกปรกจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ความมืดและความสว่างจะอยู่ร่วมกันไม่ได้เป็นอริเรียกว่าเป็นข้าศึกซึ่งกันและกันศีลจึงนำไปสู่พระนิพพานทำให้เข้าถึงสัจธรรมความจริงอันสูงสุดบุคคลใดปฏิบัติตามศีลศีลจะเป็นผู้รักษาบุคคลนั้นเพราะเหตุนั่นแหละเป็นผู้รักษาผลเข้าใจไหมเพราะเหตุเพราะสร้างเหตุอย่างนี้ผลมันจึงเป็นอย่างนั้นไม่มีเกินนี้มันคือเรื่องของกรรมและผลของกรรมไม่ใช่เรื่องอภินิหารไม่ใช่เรื่องซับซ้อนไม่ใช่เรื่องความเชื่อแต่มันคือความจริงเป็นตรรกะเหตุและผลเป็นเหตุเป็นผลในตัวเข้าใจไหมเนี่ยตัสมาสีลันวิโสดาเยศีลนั่นแหละจะเป็นเครื่องคุ้มครองใจเราให้พ้นออกจากความทุกข์ทั้งปวงหรือพูดง่ายๆถ้าใจนี้มีศีลโดยเนื้อแท้คือบริบูรณ์ในศีลไม่ใช่ศีลกระปิดกระปอยนะเป็นศีลตลอดบริบูรณ์ด้วยศีลนะหากชาติหน้ามีก็หวังได้เลยว่าเราจะไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วเป็นแน่นอนรับรองตัวเองได้เลยพระโสดาบันท่านถึงเป็นผู้ไม่กลับไปสู่โลกที่ชั่วไม่กลับไปสู่ภพภูมิที่ชั่วไม่กลับไปสู่อารมณ์ที่มันชั่วกิเลสแบบหยาบๆนี้ไม่มีในหัวใจพระโสดาบันแล้วเพราะมีศีลเป็นบาดฐานรองรับใจเป็นสมบัติของใจพระโสดาบันศีลในที่นี้จะบริบูรณ์ได้อย่างไรศีลจะบริบูรณ์เพราะเป็นผู้มีสมาธิหากไม่มีสมาธิก็ไม่มีกำลังในการรักษาศีลเพราะมีสมาธิศีลนั้นจึงบริบูรณ์นะปุถุชนรักษาศีลได้เพียงแค่กายและวาจานี่คือปุถุชนชั้นเลิศนะยังไม่ใช่พระอริยชนเป็นเพียงแค่ปุถุชนชั้นเลิศจะรักษาได้เพียงแค่กายและวาจาคือไม่พากายนี้ไปทำความชั่วไม่เปล่งวาจาอันเป็นอกุศลแต่ไม่สามารถควบคุมใจได้บางทีใจมันยังคิดเป็นอกุศลอยู่
มีแต่พระอริยเจ้าผู้ที่มีสมาธิตั้งแต่พระโสดาบันผู้ที่เห็นแล้วว่าความคิดนั้นไม่ใช่เราฟังให้ดีนะทำไมถึงบอกว่ามโนกรรมนั้นไม่มีในพระโสดาบันศีลจึงบริบูรณ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระโสดาบันนั้นเป็นผู้ขาดแล้วซึ่งความคิดเป็นผู้เห็นความคิดว่าไม่ใช่เราจึงไม่ได้รับผลอันเกิดจากความคิดนั้นเพราะสามารถแยกความคิดออกจากผู้รู้ได้เห็นความคิดเป็นความคิดไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไรทั้งนั้นเห็นความคิดเกิดความคิดดับพระโสดาบันจึงไม่มีเขาเรียกว่าจึงเป็นผู้เข้าถึงศีลอย่างแท้จริงจึงเป็นผู้พ้นออกจากมโนกรรมนั้นต่อให้มันคิดชั่วอยู่ท่านก็เห็นว่านั่นเป็นเพียงแค่สภาวะความคิดมันคิดไม่ใช่เราคิดผลนั้นเกิดจากความคิดชั่วจึงไม่ได้รับไม่สามารถเข้าถึงใจท่านได้แต่ท่านรู้ชัดอยู่ว่านั่นคือความคิดที่ไม่ดีแต่ไม่มีความกังวลในความคิดนั้นนี่คือคุณสมบัติของพระโสดาบันเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของพระโสดาบันมันจึงพ่วงไปถึงศีลเห็นไหมศีลบริบูรณ์นี่พระโสดาบันเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์หนึ่งสองเป็นผู้เห็นว่าสังขารไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่อะไรทั้งนั้นคือเห็นความคิดเป็นสภาวะตามความจริงที่มันปรากฏคือเป็นความคิดเท่านั้นผลนั้นเกิดจากความคิดจึงไม่มีผู้เป็นผู้รับผลนะผู้รู้นั้นไม่ได้รับผลจากความคิดผู้รู้เห็นความคิดเป็นความคิดเห็นกิเลสเป็นกิเลสพระโสดาบันนี้ยังไม่หมดกิเลสแต่เป็นผู้เห็นชัดในกิเลสนั้นเขาเรียกว่าเป็นผู้เห็นภัยพระอริยะอริยะอลิอลิหมายถึงศัตรูเป็นผู้เห็นข้าศึกศัตรูเห็นภัยรู้ชัดแล้วว่านั่นคือภัยของจิตใจของท่านจะทวนกระแสเอาจากสิ่งเหล่านั้นปฏิบัติเพื่อพ้นออกจากสิ่งเหล่านั้นเป็นผู้รู้แล้วว่าทุกสรรพสิ่งนี้ล้วนเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเขาเรียกว่าเป็นผู้เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าพอเห็นแค่นี้เห็นธรรมเพียงเล็กน้อยนี่มั่นคงในพระพุทธเจ้าเลยเพราะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมาได้นี้เป็นเพราะพระพุทธองค์ท่านแสดงไว้เราปฏิบัติตามเห็นตามได้ประโยชน์จากท่านแม้แต่เพียงเห็นธรรมเพียงอย่างเดียวก็ตีรวบได้ทั้งหมดว่าทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นคงไม่ต่างกันจึงเป็นผู้มั่นคงในพระพุทธเจ้านี่มั่นคงภายนอกส่วนมั่นคงภายในคืออะไรสติเป็นผู้เห็นชัดว่าเมื่อใดก็ตามจิตที่มีสติจิตนี้จะอยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสได้ทั้งหมดเป็นผู้เชื่อมั่นในสติเห็นสติเนี่ยเป็นอยู่ด้วยสตินี่คือคุณสมบัติของพระอริยะเบื้องต้นฟังดูยากไหมฟังไม่ยากนะไม่ยากเลยนะทุกคนเป็นได้อย่าเอาความยากมาเป็นเครื่องกั้นนั่นเป็นความเข้าใจของเราเองเป็นความเห็นของเราเมื่อไรก็ตามเราเกิดความเห็นว่าเป็นสิ่งที่ยากนั่นให้รู้เลยว่าเพราะอำนาจแห่งกิเลสสร้างความเห็นนี้มากั้นไม่ยากเลยเหตุน้อยผลก็น้อยเหตุมากผลมากเหตุพิเศษผลพิเศษเราดูที่การกระทำเราดีกว่าถ้าเราว่ามันยากเพราะอะไรเพราะเราขี้เกียจเป็นของไกลตัวนี่คือความเข้าใจเองเรียกว่าความเข้าใจมิจฉาทิฏฐิความเห็นที่เข้าใจอย่างนั้นเป็นความเห็นที่ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นว่ามันยากแล้วก็เชื่อว่ามันยากพอเชื่อว่ามันยากก็ทำโอ้โหไม่อยากทำแล้วทีนี้คนที่เข้าใจว่าอะไรมันยากพวกมันจะไม่อยากทำสำหรับครูบามองว่าไม่ยากเลยมันไม่ยากแม้แต่ไม่ยากเลย
อยู่ที่ว่าเราทำหรือไม่ทำทำได้เนี่ยทำไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรทำไม่ได้เนี่ยกับอะไรอ่ะเนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าไอ้เหาะเนี่ยเหาะเหินเดินอากาศเนี่ยเนี่ยเรียกว่าทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้กับไม่ทำทั้งที่ทำได้อยู่แต่ไม่ทำอย่างแค่กันดูลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยฝึกสติเนี่ยจริงเราทำได้นะแต่เราไม่พยายามทำต่างหากถ้าครูบาบอกหายตัวให้ดูหน่อยอันเนี้ยสุดวิสัยทำไม่ได้อันเนี้ยทำไม่ได้นะแต่ว่าลองไปนั่งดูลมหายใจดิมันไม่ได้บรรลุธรรมในครั้งเดียวหรอกนะการฝึกสตินี่คือการเก็บแต้มสะสมประหนึ่งเราสะสมน้ำทีละหยดในภาชนะนะค่อยๆเก็บไปสะสมไปมีสติรู้ลมเข้ารู้ลมออกครั้งหนึ่งมันก็เก็บกำลังไว้ครั้งหนึ่งเหมือนเราออกกำลังกายนะเราวิ่งไปขนาดนี้ก็เริ่มเก็บพลังงานมันอาจจะเหนื่อยแต่ผลมันคืออะไรมันทำให้เรามีกำลังเหมือนการกินข้าวนี่แหละเหมือนกันเหมือนเรียนหนังสือเหมือนกันเราไม่ได้อยากไปโรงเรียนหรอกแต่ถูกบังคับไปรู้ตัวอีกทีนึงคืออ่านออกเขียนได้แล้วเห็นไหมนั่นคือผลอันเกิดจากการไปเรียนหนังสือการพยายามฝึกตัวเองดูลมก็เช่นกันรู้สึกตัวอีกทีนึงก็กิเลสลดลงแล้วความโลภความโกรธความหลงเรารู้เท่าทันมันแล้วมันลดลงเป็นอย่างมากแล้วเห็นโลกนี้ชัดเจนขึ้นคือตาเราเห็นอะไรชัดขึ้นไม่ได้ยืมตาของกิเลสแล้วเป็นตาของธรรมะรู้ตัวอีกทีนึงคือใจนี้เป็นธรรมแล้วจะค่อยๆเก็บแต้มสะสมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดพัฒนาตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆหากตัวเองหมดกำลังใจจงหวนกลับไปดูสมัยก่อนที่ตนเองยังไม่รู้จักธรรมะเป็นอย่างไรและลึกเขาเรียกว่าย้อนกลับไปนึกย้อนกลับไปว่าเมื่อก่อนตนเองเป็นอย่างไรและปัจจุบันนี้ตนเองเป็นอย่างไรมันจะมีกำลังใจว่าตนเองนี้พัฒนาขึ้นมากเนี่ย ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาครึ่งชั่วโมงหลังตอบคำถามคำถามจากคุณอมรนะคะการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนสัตว์เช่นหมูแล้วผมต้องทำบุญแบบไหนครับผมและให้บุญนี้ส่งไปถึงหมูครับเชื่อไหมว่ากรรมเราสะสมพลังงานของเราเองนะที่จริงไม่ได้เกี่ยวกับหมูนะไม่ใช่ว่าหมูมาคอยจองเวรจองกรรมหรือสัตว์ที่เราฆ่าไปมาจองเวรจองกรรมเรานะแต่เราสะสมพลังงานลบไว้ในใจเราสัตว์พวกนั้นก็ไปเกิดแล้วไปตามภพภูมิของเขาแล้วไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะที่สำคัญคือเราสะสมกรรมเราบันทึกเหตุการณ์นั้นไว้ในใจเราและไอ้พลังงานลบที่เราบันทึกไว้นั่นแหละจะทำลายเราเพราะฉะนั้นเราต้องบันทึกพลังงานบวกไว้เช่นกันสะสมพลังงานบวกไว้นะหากมันสุดวิสัยหมดปัญญาแล้วที่จะออกจากอาชีพนี้นะก็เรารู้ว่าหนึ่งแหละเราทำนี้นะเราก็รู้อยู่ว่ามันไม่งดงามไม่สมควรเท่าไหร่นะแต่เราจะทำสิ่งที่เป็นกุศลเป็นประโยชน์ร่วมด้วยนะพูดง่ายๆคือนะอย่าให้มันไอ้ฝั่งลบมากกว่าฝั่งบวกอ่ะถึงจะทำลบอยู่เราก็ทำฝั่งบวกสู้นะเข้าใจไหมอันนี้พูดถึงว่าถ้ามันหนีไม่ได้จริงๆนะทำสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเป็นสมบัติของใจบ้าง
นะอะไรที่เป็นกุศลทำให้หมดอะไรที่เป็นความดีทำให้หมดเลยนะครับครูบาคำถามจากคุณศิวากรครับกราบนมัสการครับผมออกกำลังกายพ่อบอกว่าเป็นการเสพอารมณ์แล้วก็ต่อยหน้าผมแบบนี้ถูกต้องไหมครับขนาดเสือมันยังไม่กัดลูกตัวเองเลยนะเพราะอะไรเนี่ยมันจะเอาอะไรมาถูกเราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ถูกต้องนะออกกำลังกายเป็นการเสพอารมณ์นะการต่อยไม่เสพอารมณ์เหรอ หรือว่าเป็นการทดสอบอารมณ์ไหมครับได้ไหมครับครูบาทดสอบอะไรก็ได้อันนั้นนะ เนี่ยก็ถือถ้าเราฉลาดนะถ้าเราฉลาดกว่าพ่อตัวเองเราจะหาประโยชน์ได้ถ้าเราเหนือพ่อก็เรียกว่าถ้าเป็นลูกที่เหนือพ่อเหนือแม่จะให้อภัยพ่อแม่ได้แต่ถ้าเสมอกันก็จะต่อยกันลูกก็จะต่อยคืน ถ้ามันเสมอกันนะแต่ถ้าดีกว่าพ่อแม่เขาเรียกว่าเป็นลูกที่เลิศกว่าบิดามารดานะจะให้อภัยบิดามารดาได้แต่เห็นว่านะมันถูกต้องแล้วล่ะนะสงสัยเมื่อก่อนนี้เราเคยทำกับบิดามารดาไว้อันนี้คือเอาความคิดแก้ความคิดเป็นหลักจิตวิทยาเช่นกันเป็นความคิดแก้ความคิดความเห็นแก้ความเห็นนะสิ่งที่เขาทำกับเราแสดงว่าเราเคยทำกับเขาไว้เพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนอารมณ์คลายออกจากอารมณ์นั้นนะเรามาเกิดในตระกูลนี้ไม่บังเอิญหรอกบางคนเกิดมาใช้หนี้พ่อแม่นะพ่อแม่จะเลวแค่ไหนก็ตามลูกนี่จะดูแลพ่อแม่จะเชื่อพ่อแม่จะทำตามทุกอย่างนะพ่อแม่จะผานแค่ไหนก็ตามพ่อแม่ผานลูกก็มีนะไม่ใช่มีแต่ลูกผานพ่อแม่นะลูกหาเงินขนาดไหนก็ตามพ่อแม่นี่ผานแล้วก็ไม่ได้รักลูกนะแต่ลูกนั้นนะก็หนีจากพ่อแม่ไปได้เพราะอะไรเพราะเป็นหนี้เกิดมาใช้หนี้บิดามารดาลูกบางคนเกิดมาเอาหนี้ก็มีพ่อแม่นี่โหทุกข์มากลูกผานพวกนี้นะพ่อแม่ดีแค่ไหนก็ตามลูกนี่ผานหมดพ่อแม่นี่ทุกข์ขนาดหนักเลยนะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหนี้เป็นเจ้าหนี้ขอโอกาสครับครูบาครับรักษาแค่ศีล 5จะเจริญอานาปานสติได้ไกลแค่ไหนครับได้นะศีล 5นี้เพียงพอแล้วนะที่จะเข้าถึงธรรมะได้เพียงพอแล้วที่จะเข้าถึงธรรมได้ศีล 5นี้ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์จริงๆนะศีล 5นี้ทำให้มนุษย์กลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริงไม่ใช่ว่าร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตเห็นไหมกายเป็นมนุษย์อยู่แต่ใจนั้นเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเรียกว่ามนุษย์สเปโตมนุษย์เดรัจฉานโนเห็นไหมมนุษย์กายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตนะมีความหวาดกลัวหวาดระแวงกับกายเป็นมนุษย์อยู่แต่ใจนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานมีความอาฆาตพยาบาทก็เป็นอสุรกายมีความโลภมีความอยากได้มีความปรารถนามีความหวงแหนนั่นเรียกว่าเปรตใจนะที่มันเป็นนะพูดถึงใจนะศีลเนี่ยทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์เพื่อนำมนุษย์เข้าสู่ความเป็นอริยะกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นพุทธะเห็นไหมพระพุทธเจ้าร่างกายท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนนะท่านก็เป็น
เป็นคนเดิมนั่นแหละแต่ใจท่านเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายร่างกายท่านก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแต่ใจท่านเป็นพระอรหันต์มันเปลี่ยนที่ใจไม่ได้เปลี่ยนที่กายกายก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ใจที่มันเปลี่ยนไปศีลห้านี้ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์นะเพื่อนำมนุษย์นี้ไปสู่ความเป็นนะพระอริยะนะครูบาจากคุณ134340ครับขออนุญาตสอบถามครับ เจโตปริยญาณคือพุทธแท้หรือเปล่าครับ หมายถึงอะไรพุทธแท้โอ้ยอย่าไปถามถึงขนาดนั้นเลยนะถามสิ่งที่มันเป็นประโยชน์หน่อยสิถาม ถ้าครูบาตอบมันจะรู้ไหมล่ะเจโตเป็นพุทธแท้ไหมอย่างเงี้ยผมถามครูบาเรื่องกรรมเกิดจากทางกายทางวาจาทางใจก็คือทางความคิดเนี่ยทีนี้คนที่ไม่ได้ภาวนาเนี่ยคิดชั่วหรือคิดไม่ดีเนี่ยกับคนที่ดูลมแล้วเห็นคิดที่ไม่ดีเนี่ยสองอย่างเนี่ยอยากให้ครูบาอธิบายว่ามันส่งผลต่อผู้ที่สองคิดอย่างเนี้ยอย่างไรในเรื่องทางเหมือนมันจะส่งผลทางมันส่งผลทางใจนะคือการสะท้อนกลับมาเนี่ยครูบาจะยกตัวอย่างเช่นว่าเนี่ยนี่เรารู้เลยว่านี่คือเรานะนี่คือเราเมื่อก่อนแฟนเรามีแฟนเมื่อแฟนเป็นอะไรจะส่งผลมาถึงเราเสมอเพราะเรากับแฟนนี้ประหนึ่งเป็นอันเดียวกันความรู้สึกมันเชื่อมกันแต่ถ้าคนที่เข้าถึงธรรมะเขาจะเข้าถึงตัวตนอย่างแท้จริงเห็นตนเองคนเดียวไม่ได้เกี่ยวกับแฟนแล้วไม่ได้เกี่ยวกันนะอารมณ์ก็จะเหมือนกับว่าตอนที่ยังไม่รู้จักกันความรู้สึกของแฟนจะไม่ส่งผลถึงเรานะยกตัวอย่างเช่นครูบารู้ว่าครูบาคือครูบาครูบารู้ชัดว่าโยมคมคือโยมคมไม่ใช่ครูบาโยมคมจะดีจะทำบุญเป็น10-20 ล้านครูบาก็ไม่ได้ยินดีพอใจด้วยนะแต่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะโยมคมจะไปทำชั่วฆ่าคนเป็น10 คนครูบาก็ไม่ได้รู้สึกยินร้ายด้วยนะแต่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะครูบารู้ชัดว่านี่คือครูบานั่นคือโยมคมคนละส่วนกันนี่คือความเข้าใจในความคิดความรู้แจ้งในความคิดว่าไม่ใช่เรานะผลนั้นเกิดจากความคิดจึงไม่ปรากฏจึงไม่สะท้อนกลับมาสู่ตัวครูบาเองตัวจิตเองนะแต่รู้ชัดว่ามันดีหรือมันไม่ดีเท่านั้นนะมันไม่สะท้อนกลับมานะแต่เมื่อไรก็ตามความคิดกับใจนี้ยังเป็นสิ่งเดียวกันอยู่แม้แต่คิดอะไรก็ตามเถอะมันจะสะท้อนมาถึงใจเสมอประหนึ่งเป็นสิ่งเดียวกันอารมณ์มันเกิดจากความคิดใจเป็นผู้รับผลทั้งหมดเลยนะเพราะเขาเรียกว่ายังตัดขาดจากตรงนั้นไม่ได้ยังไม่แยกออกจากกันนี่ท่านเรียกว่าแยกนะจิตที่แยกออกมาจากขันนั้นนะเห็นขันเป็นขันเห็นจิตเป็นจิตเพราะสติเป็นเครื่องกั้นนะหาง่ายๆพูดง่ายๆคือสติเนี่ยเป็นตัวตัดเป็นกำแพงกั้นระหว่างผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ไม่เชื่อมเข้าหากันนะพอไม่เชื่อมเข้าหากันอารมณ์นั้นจึงไม่สามารถมากระทบเข้ามาถึงฝั่งนี้ได้เพราะสติตัวเดียวนะสติตัวเดียวเป็นเครื่องกั้นก็เรียกว่าสติเป็นเครื่องกั้นกระแสแห่งอารมณ์นะเนี่ยพออารมณ์นั้นยังไม่ถึงจิตจึงเกิดความรู้ชนิดหนึ่งว่าอ๋อความเป็นอิสระเป็นอย่างนี้เห็นไหมมีความรู้ชนิดหนึ่งว่านี่คือสิ่งถูกรู้เมื่อก่อนความคิดเป็นเราเสมอพอมันเด้งมาทึบเจอสติเข้ากั้นปักมันไม่เข้ามันจึงเห็นว่าความคิดเป็นเพียงแค่ความคิดแล้วก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งว่าไอ้ตัวรู้เนี่ยที่ไปรู้ความคิดเนี่ย
ไม่มีผลกระทบกับมันเลยนะผลอันเกิดจากความคิดนั้นไม่เข้าถึงใจอีกแล้ว มันต่างกันตรงนี้แหละนะอีกคนหนึ่งมีความคิดเหมือนกัน แต่คิดอะไรก็โอ้โหคิดถึงอันนี้ก็ทุกข์คิดถึงอันนี้ก็สุขนะแม้แต่ฝันก็วุ่นวายคนประเภทนี้ตื่นมาก็กลัวมีความหวาดกลัวนะตื่นมาฝันไม่ดีก็กลัวมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกลัววิตกกับอดีตกังวลกับอนาคตแต่คนที่มีสติปุ๊บตื่นมาปุ๊บมันจะมีสติตั้งเด่นขึ้นมาเลยปุ๊บนะความฝันทั้งหมดจะถูกสลายไปเลยนะจำได้ก็เอาจำไม่ได้ก็เอาบางทีก็ระลึกได้บางทีก็ระลึกไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยเพราะนั่นคืออดีตเนี่ยเขาจะกลับมาสู่ความเป็นปัจจุบันอยู่เสมออยู่กับปัจจุบันชีวิตเขาจะมีเพียงแค่ปัจจุบันและเป็นผู้ไม่ยึดมั่นในปัจจุบันนั้นเช่นกันเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้แจ้งในปัจจุบันแม้แต่ปัจจุบันนั้นปัจหนึ่งก็ไม่มีเหมือนกันนะมันต่างกันตรงนี้แหละครับครูบาคำถามจากอ่านชื่อไม่ออกนะครับถามว่าเข้านิพพานแล้วตัวรู้ดับไหมครับมันถามในสิ่งที่มันนะแบบธรรมะขั้นสูงครับครูบาครับคือคำถามประเภทนี้ไม่เกิดประโยชน์เพราะอะไรเพราะไม่มีทางได้คำตอบไม่มีทางได้คำตอบเป็นเพียงแค่คำถามที่อยากถามเฉยๆนะเชื่อไหมว่าไปเจอครูบาอาจารย์ตรงไหนก็จะถามอย่างนี้ตลอดอะเพราะอะไรเพราะไม่มีทางได้คำตอบแล้วก็เราอยากรู้ว่าพระอรหันต์เป็นยังไงก็ต้องถามแหละครับว่าทำไมไม่ถามว่าทำอย่างไรถึงจะได้เข้าถึงตรงนั้นล่ะถ้ามันอยากเป็นจริงๆน่ะทำอย่างไรเราถึงจะเข้าไปถึงจุดนั้นทำอย่างไรผมถึงจะรู้ว่าพระอรหันต์เป็นอย่างไรทำไมไม่ถามอย่างนี้ล่ะนะทำอย่างไรผมถึงจะได้คำตอบตรงนั้นในสิ่งที่เราถามมานะว่าพระอรหันต์นั้นเป็นอย่างไรนะผมต้องทำอย่างไรครับผมถึงจะได้รู้คำตอบนี้มันเป็นคำตอบอย่างแท้จริงไม่ใช่ถามมาคำตอบเพราะว่าไม่มีทางเข้าใจหรอกต่อให้ครูบาตอบได้นะสมมติว่าครูบาตอบได้ก็ไม่มีทางเข้าใจแต่นี่เป็นคำถามที่ครูบาตอบไม่ได้เลย ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่มันไม่มีสมมุติบัญญัติไม่มีภาษากล่าวถึงได้แต่ได้แต่โจโลนะภาษาอีสานเอ่ยว่าโจโลเบิดคำสีเว้าพระพุทธองค์ท่านตรัสว่ายังไงรู้ไหมเราตถาคตไม่สามารถนะเราตถาคตไม่สามารถกล่าวถึงความงดงามแห่งธรรมะได้หรือพูดง่ายความศิวิไลแห่งธรรมะไม่สามารถสื่อด้วยภาษาและกิริยาใดๆแม้แต่พระพุทธเจ้าก็กล่าวไม่ได้ความศิวิไลนั้นคือที่สุดแห่งธรรมไม่สามารถพูดได้ด้วยภาษาสมมติใดๆแม้แต่กิริยาใดๆก็แสดงออกในภาษานั้นไม่ได้ในความรู้นั้นไม่ได้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเบิดคำเบาไม่มีภาษาที่จะพูดถึงแล้วมันจึงพูดไม่ได้ตอบไม่ได้เลยครูบาครับถ้าบอกว่าธรรมะสื่อทางภาษาไม่ได้หรือความศิวิไลทุกวันนี้ก็มีการสอนแบบบรรลุธรรมกันฟังปั๊บบรรลุปั๊บก็เยอะอยู่นะครับครูบามันก็ไม่ตรงกับพระพุทธเจ้าตรัสที่พูดนี้หมายถึงสภาวะธรรมอันสุดยิ่งหรือที่สุดนะหรือเรียกว่าพระนิพพานนั่นแหละมันพูดไม่ได้พี่น็อตแต่สิ่งที่นำมาพูดอยู่ทุกวันนี้คือหนทางที่จะไปสู่จุดนั้นนะทำอย่างไรถึงจะไปรู้คำตอบตัวนั้นนะอธิบายให้ตายก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกประหนึ่งว่าครูบาอธิบายสีของดอกบัวเนี่ยให้คนตาบอดตั้งแต่กำเนิดฟังเนี่ยเอาดอกบัวนี่มันสีแดงนะเอาละไอ้คนตาบอดสีแดงเหมือนอะไรเหมือนมะเขือเทศสุกมะเขือเทศสุกเป็นอย่างไรเหมือนพริกสุกพริกสุกเป็นอย่างไร
เหมือนสีเลือด เลือดเป็นอย่างไร ไม่มีทางไล่ให้ตายก็ไม่มีทางรู้แต่คาดคะเนว่ามันคงจะเป็นอย่างนี้แหละ มีวิธีเดียวที่จะทำให้คนตาบอดรู้สีแดงได้คือรักษาตามันจึงบอกว่ามาถามวิธีรักษาตาดีกว่าทำอย่างไรตานั้นถึงจะไม่บอดทำอย่างไรตานั้นถึงจะหายบอดทำคนตาบอดให้เป็นคนตาดีนะพอมันตาดีปุ๊บมันจะรู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะเข้าใจไหมจะถามครูบาเรื่องการขอขมากรรมกับการสารภาพที่ทำผิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีส่งผลทำให้กรรมหนักเป็นกรรมเบาได้หรือไม่ครับได้หนักที่ใจแล้วก็เบาที่ใจนะการยอมรับการสารภาพคนที่จะสารภาพได้ต้องเกิดกับการยอมรับก่อนนะการยอมรับคือการเห็นภัยคือเห็นโทษมันแล้วจึงยอมรับในโทษนั้นและจึงสารภาพกับโทษนั้นและเป็นผู้มีสติสำรวมระวังไม่ทำอีกจากสิ่งที่มันหนักอึ้งกลายเป็นเบากลายเป็นปัญญาจากที่มันเป็นโทษกลายเป็นปัญญาเลยยกตัวอย่างเช่นครูบดลยกตัวอย่างครูบดลนะไม่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นนะครูบดลมีความทุกข์ในเรื่องหนึ่งท่านทุกข์มากนะท่านก็เก็บความทุกข์นั้นไว้ในใจท่านจนถึงเวลาหนึ่งท่านมาสารภาพกับครูบาท่านมาสารภาพมาพูดคือเปล่าประกาศความผิดของตนเองเปล่าประกาศโทษของตนเองนะพอเปล่าประกาศปุ๊บความลับที่เก็บไว้ในใจตัวเองนั่นเป็นความลับมันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปนะพอมันไม่ใช่ความลับก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังความลับนั้นถูกเปิดเผยความแบกความลับนั้นจึงไม่มีมันเหมือนคนที่แบกของหนักแล้วโยนปึ้งลงมันเบาเห็นไหมว่าโทษที่มันหนักของที่มันหนักกลายเป็นของเบานะทีนี้พออารมณ์นั้นคลายออกจากจิตปุ๊บสิ่งการกระทำที่ผ่านมาจะกลายเป็นการเรียนรู้และเกิดเป็นปัญญาและพอสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาอีกปุ๊บมันจะเห็นเลยว่ามันมาแล้วไอ้ตัวเดิมเลยนะกูเคยเห็นมึงแล้วนะเรารู้จักหน้าตามันแล้วนะมันจะไม่มีทางครอบงำใจเราได้อีกต่อให้ครอบงำเราได้ก็เพียงแค่ชั่วคู่เท่านั้นไม่นานเพียงแค่แวบเดียวเข้ามาปั๊บก็พังลงไปนะเพราะมันเป็นอันเดียวกันนะนี่คือการเปิดเผยนะด้านนะไม่เกิดประโยชน์เลยนะการที่ท่านบอกนะเปล่าประกาศโทษของตนเองเนี่ยก่อนที่จะเข้าฟังข้อปฏิบัติหรือเรียกว่าพระวินัยเนี่ยพระธรรมและวินัยเนี่ยเรียกว่าศีลทั้งหมดเนี่ยคือเป็นการเปล่าประกาศความผิดตนเองก่อนและเป็นผู้สำรวมไม่ทำอีกนะก็เพื่ออะไรเพื่อเริ่มต้นใหม่เห็นไหมเริ่มต้นใหม่จะระมัดระวังมากขึ้นนะเอาใหม่เริ่มใหม่นะเราจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเอาใหม่เริ่มใหม่เมื่อเราเห็นทุกข์เราเห็นโทษเราจะระมัดระวังโทษนั้นนั่นก็นำไปสู่การพัฒนาจิตเห็นไหมนะหนึ่งต้องเห็นภัยก่อนเห็นโทษก่อนเห็นว่าตัวเองไม่ดีจึงนำตัวเองไปสู่ความดีเห็นว่าตัวเองนี่ไม่รู้จึงนำตัวเองไปสู่ความรู้หากสำคัญว่าตนเองดีแล้วสำคัญว่าตัวเองรู้แล้วนี่หยุดการพัฒนาทั้งหมดนั่นเป็นความเชื่อความเข้าใจว่าตนเองนั้นเข้าใจแล้วรู้แล้วพวกนี้แม้แต่ธรรมะก็ไม่อยากฟังนะไม่อยากฟังธรรมะพวกนี้เพราะอะไรเพราะไม่เห็นตัณหาไม่เห็นความอยากในใจตนเองจริงๆมันต้องเห็นใจตนเองเห็นตัณหาที่มันอยู่ในใจทำไมถึงไม่อยากฟังแม้แต่เด็กก็ฟังได้ใครพูดฟังได้หมดแหละคนที่มีธรรมะนะเพราะเขาไม่ได้ฟังเอาเนื้อหา
เขาไม่ได้ฟังเอาเนื้อหานั้นนะเขาฟังเนี่ยแบบไม่ได้ฟังด้วยนะได้ยินนะแต่ไม่ได้ฟังเอาถูกเอาผิดนะจักจะพูดยังไงนะ มีไหมคำถาม คำถามจากคุณคำหยัดนะครับ ถ้าปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจะบาปไหมเจ้าคะ มันไม่บาปหรอกนะเรื่องของเงินกู้ก็เป็นเรื่องของธุรกิจก็ทำไปแล้วแต่นะเรื่องของโลกนะบาปคือการเบียดเบียนคนอื่นนะสมบัติของโลกก็หาไปตามโลกนะธรรมะเป็นเรื่องของใจนะธรรมะเป็นเรื่องของใจอะไรที่มันผิดกฎหมายก็อย่าไปทำแค่นั้นเอง คำถามจากคุณขอให้เป็นชาติสุดท้ายกราบถามครูบาค่ะโยมปฏิบัติเคยเห็นสภาวะมีหมอกควันสีโอรสและมันหมุนหมุนม้วนเหมือนก้นหอยลอยออกไปคืออาการอะไรคะสาธุค่ะ เป็นนิมิตนะเป็นมโนภาพเป็นนิมิตเป็นสภาวะหนึ่งอันเกิดจากนักปฏิบัติซึ่งหนทางในการปฏิบัติภาวนานี่มันมีเขาเรียกว่ามีการเรียนรู้ที่มากมายนะเป็นการเรียนรู้ที่มากมายจงอย่าเชื่อสภาวะต่างๆที่ปรากฏขึ้นเพียงแค่รู้จักมันแล้วปล่อยมันผ่านไปนะมันจะเห็นอะไรก็ตามแม้แต่พระพุทธเจ้ามาหาก็อย่าเชื่อว่านั่นคือพระพุทธเจ้านะอย่าเชื่อจงเห็นเท่าที่มันปรากฏเท่านั้นแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะกลับมาสู่ฐานคือลมหายใจนะหากเราไปหลงเชื่อนิมิตต่างๆที่ปรากฏขึ้นไอ้ความเชื่อที่ว่าเป็นจริงนั่นเรียกว่าความยึดมั่นนะเป็นภพเมื่อเชื่อความเชื่ออย่างลงสิ่งใดภพเกิดในสิ่งนั้นนะการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเพื่อออกจากความเชื่อออกจากความมีความเป็นแม้แต่เชื่อว่าตนเองบรรลุธรรมขั้นนั้นขั้นนี้นั่นภพเกิดขึ้นแล้วนะแม้แต่เชื่อว่าตนเองนี่เป็นพระอรหันต์นั่นคือภพเกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้บรรลุธรรมจริงๆมันเป็นภพเป็นสังขารนะที่หลอกเราให้เราเป็นนะแม้แต่ภาพต่างๆที่ปรากฏขึ้นระหว่างการปฏิบัติภาวนาสิ่งเหล่านี้เพียงแค่รู้จักมันเท่าที่มันปรากฏแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปอย่าได้สำคัญมั่นหมายว่าเป็นจริงเป็นจังสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงมายานะนี่คือหนทางที่จะทำให้เราออกจากความเชื่อทั้งปวงและกลับมาสู่ความเป็นปัจเจกคือปัจจุบันนะเข้าถึงตัวตนเข้ามาถึงอารมณ์เดียวนะกลับมาสู่เขาเรียกว่ากลับมาสู่ฐานคือลมหายใจให้ได้นะจงเรียนรู้ทุกอย่างบนฐานของลมหายใจอย่าทิ้งลมหายใจเป็นอันขาดนะดังคำที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเราตถาคตมีวิหารธรรมคืออานาปานสติท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านยังมีวิหารธรรมคือลมหายใจคืออานาปานสตินะท่านเป็นอยู่ด้วยอานาปานสตินะและท่านก็ดับลงด้วยอานาปานสติแม้แต่พระพุทธองค์เองเวลาท่านดับขันธ์ปรินิพพานท่านก็ดับด้วยอานาปานสตินะวาระสุดท้ายพระอนุรุทธะนะยังเป็นผู้เฝ้าดูพระพุทธองค์เห็นไหมว่าท่านแสดงถึงความเป็นอานาปานสติแล้วก็ดับไปพร้อมกับลมหายใจจำไว้เลยว่าเป้าหมายเราตั้งไว้เลยว่าทุกวันนี้ที่เราฝึกทุกวันนี้เพื่อที่จะตายไปพร้อมกับลมหายใจ ตั้งเป้าไว้อย่างนี้เลยเราจะตายไปพร้อมกับลมหายใจนะที่ฝึกไว้ทุกวันนี้นะเพื่อวาระสุดท้ายในการสิ้นไปแห่งชีวิตนี้เราจะเกาะลมและตายไปพร้อมกับลมหากบุคคลใดตายไปพร้อมกับลมได้อสังขตะก็แจ้งตรงนั้นนะหรือเรียกว่านิพพานก็แจ้งตรงนั้นนะภพก็สิ้นลงตรงนั้นนะประหนึ่งไฟหมดเชื้อหากเปรียบเหมือนจิตที่เที่ยวไปตามภพนั้นภพนี้เป็นเหมือนไฟนะ
กายนี้ก็เป็นเหมือนเชื้อไฟหากเชื้อไฟนี้หมดลงไม่มีเชื้อไฟอื่นมาเกาะไม่มีเวทนามาเกาะเวทนาเป็นเชื้อไฟเป็นภพนะสัญญาเป็นภพนะสังขารเป็นภพสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภพนะกายเห็นไหมเวทนาสัญญาสังขารสิ่งเหล่านี้เป็นภพที่ทำให้จิตนี้ไปจุติเกิดขึ้นมาได้นะเอาจิตตั้งไว้ที่กายนะประหนึ่งเชื้อไฟหากกายนี้ดับลงก็เหมือนไฟหมดเชื้อนะหากเชื้อไฟนั้นหมดลงไฟอยู่ที่ไหนไฟไปไหนไฟไปอยู่ที่ไหนบอกได้ไหมไปเกิดที่ไหนไม่มีเหตุไม่มีผลจึงไม่มีนะหากมีเชื้อไฟมาต่อนะมาต่อเอาไฟไอเชื้อนี้จะหมดไฟแล้วก็มีเชื้ออื่นมาต่อเอาไฟนี้ไปปั๊บไอเชื้อนี้หมดลงเหมือนกายนี้ดับลงตายไปปุ๊บแต่ไฟนั้นไปเกิดกับเชื้อใหม่พบใหม่ก็ได้เกิดขึ้นอีกเมื่อใดก็ตามตายไปพร้อมกับลมหายใจได้นิพพานก็อยู่ตรงนั้นอสังขตะก็แจ้งตรงนั้นที่ฝึกทุกวันนี้ก็เพื่อสิ่งนี้นะให้ตั้งใจไว้อย่างนี้เลยนะกราบถามครูบาอีกข้อหนึ่งครับที่ครูบาบอกว่าตายไปกับลมเนี่ยอสังขตะก็จะเกิดขึ้นหรือทีนี้ผมถามว่าเราดูลมไปจนสิ้นชีวิตเนี่ยก็คือตายไปกับลมแต่ความปรารถนายังคงอยู่มันขัดแย้งไหมครับความปรารถนาคือความตั้งใจความปรารถนาเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมมุติความปรารถนานั้นเป็นสมมุติเป็นความตั้งใจนะไม่ได้เกี่ยวกับจิตไม่ได้เกี่ยวกับไฟนะเมื่อไฟไม่มีความปรารถนาก็ไม่มีแต่ความปรารถนานั้นแหละจะนำไปสู่ภพนะเพราะความปรารถนาจะบีบบังคับนะให้จิตนี้ไปอยู่ที่อื่นนะมันจะไม่ทำให้จิตนี้ตั้งมั่นอยู่ในคำว่าเอกคตาได้อยู่ในอารมณ์เดียวได้มันจะดีดดิ้นเหมือนเราปรารถนาที่จะไปที่อื่นน่ะนะเราไม่ได้อยู่นี่แล้วนะต่อให้ร่างกายเรานั่งอยู่ตรงนี้แต่ความปรารถนานะง่วงแล้วฉันปรารถนาที่จะไปนอนนู่นมันอยู่กุฏิแล้วเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะเลิกพูดเห็นไหมนี่คือความปรารถนาความอยากนั่นแหละความปรารถนาความอยากคือตัวเดียวกันนั่นแหละนะความปรารถนามันเป็นผลอันเกิดจากจิตถ้าไม่มีจิตความปรารถนาก็ไม่มี อาจจะยังไม่เข้าใจในตอนนี้นะอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งในตอนนี้นะความเข้าใจนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีประสบการณ์ใกล้เคียงกันจะเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ครูบาพูดในวันนี้นะเอาวันนี้นะเวลาก็นะน่าจะสมควรแล้วนะน่าจะพอดีพองามแล้วนะก็ขอให้กำลังใจกับนักปฏิบัติภาวนานะขอให้มีกำลังใจตั้งใจนะตั้งใจชีวิตที่เหลืออยู่นี้สละให้พระพุทธเจ้าสักชาติหนึ่งนะเราจะเป็นอยู่ตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ท่านขอไว้นะเราจะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามนะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามซึ่งคุณงามความดีปฏิบัติตามหนทางที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้สิ่งใดที่เป็นความดีเป็นกุศลเราจะน้อมนำเข้ามาสู่ใจเราและปฏิบัติตามสร้างกุศลนั้นเกิดขึ้นกับใจนะเราจะเป็นผู้ละขาดจากอกุศลนะสิ่งใดที่เป็นความชั่วเป็นอกุศลเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะละเว้นนะครูบาก็ขอให้กำลังใจกับนักปฏิบัติภาวนาทุกๆคนนะวันนี้ก็สมควรแล้วพอ